หรือของเก่าในห้องเก็บของ เจอโทรศัพท์บ้านสีเทาสายมวนที่เคยพันแน่นปุ่มกดเลขที่ผมจำได้แม่น30 ปีที่ผ่านมา กลับมาอยู่ในมือผมอีกครั้ง สมัยก่อนทั้งหมู่บ้านมีโทรศัพท์ไม่กี่บ้านผมโชคดีมีโทรศัพท์ตั้งอยู่ที่หัวบันไดเพื่อนบ้านมาขอใช้บ่อยๆเพื่อโทรหาลูกที่กรุงแม่ใจดีเสมอเชิญใช้เลยป้าไม่ต้องเกรงใจผมจำได้ตอนม.4 ผมแอบโทรหาเด็กผู้หญิงที่ชอบนั่งซ่อนหลังบันไดกลัวพ่อแม่ได้ยินหัวใจเต้นแรงเสียงเขาเบาๆทักว่านี่ใครคะผมพูดอะไรไม่ออกแล้ววางสายไปโทรศัพท์บ้านหลังนั้นรู้ความลับของผมหมดรักแรกคนแรกที่ผมโทรหาความเจ็บปวดครั้งแรกสายมวนที่ผมพันรอบนิ้วตอนคุยกับคนที่ผมรักเสียงสัญญาณดังติดเตือนว่าหมดเวลาแล้วความสุขแบบนั้นมือถือเดี๋ยวนี้ให้ไม่ได้ตอนผมเข้ากรุงไปเรียนผมโทรกลับบ้านทุกอาทิตย์เสียงแม่ดังจากปลายสายกินข้าวหรือยังลูกผมตอบว่ากินแล้วแม่จริงๆยังไม่ได้กินแม่ก็รู้แต่ก็ปล่อยให้ผมโกหกเพื่อให้แม่สบายใจวันที่พ่อป่วยหนักแม่โทรหาผมที่กรุงลูกรีบกลับมาบ้านเธอนะพ่อไม่ค่อยดีผมจับสายโทรศัพท์แน่นน้ำตาไหลไม่หยุดนั่นเป็นโทรศัพท์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตผมโทรศัพท์บ้านหลังนั้นส่งทั้งความสุขและความทุกข์ส่งเสียงแม่ที่คิดถึงลูกส่งเสียงพ่อที่ใกล้จากไปส่งเสียงเพื่อนเก่าที่โทรมาชวนเที่ยวส่งเสียงแฟนเก่าที่บอกเลิกทุกเรื่องสำคัญในชีวิตผมผ่านสายเส้นเดียวกันสายที่ผูกผมไว้กับโลกที่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วลูกชายผมเดินเข้ามาเห็นพ่ออันนี้คืออะไรครับผมยกขึ้นให้ลูกดูสอนลูกใช้ปุ่มกดเลขลูกหัวเราะทำไมต้องกดทีละปุ่มละพ่อใช้สิริก็ได้นะผมยิ้มแล้วบอกลูกว่ารู้ไหมลูกสมัยก่อนนะแค่กดปุ่มทีละปุ่มก็มีความหมายในตัวเองแล้วโทรศัพท์บ้านหลังนั้นผมเก็บไว้บนชั้นในห้องผมแม้ไม่ได้ต่อสายไม่ได้ใช้งานอีกแต่ทุกครั้งที่มองก็เหมือนได้ยินเสียงแม่ดังจากปลายสายกินข้าวหรือยังลูกเสียงนั้นยังก้องในใจสายที่ขาดไปแต่
ใจยังเชื่อมต่อตลอดไปผมยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแน่ผูเงียบๆปิดตาและประสิทธิ์เบาๆว่าแม่ครับ ลูกสบายดี กินข้าวแล้วนะ คิดถึงแม่ทุกวันเลย คิดถึงแม่ทุกวันเลย